เหมือนเคสที่แล้วไม่มีผิดผิวหนังซูบติดกระดูกขอบคุณมากครับเหมือนโดนปอบกินเลยอ่ะหูปากไปเลยโปกผู้กองครับเจอทางนี้หน่อยครับก็เหมือนจริงๆนี่หว่าดันมาหาว่าเพ้อเจ้ออีกใครก็ตามที่มันก่อเหตุเนี่ยมันไม่ได้ทำคนเดียวแน่ ครับตั้งแต่ผมทำงานมาเนี่ยยังไม่เคยเจอคดีที่แปลกขนาดนี้เลยมันก็คงทำกันเป็นขบวนการนะครับขอบคุณมากนะครับครับพี่ถ้ามันทำเป็นขบวนการจริงๆอะทำไมมันไม่เอาศพไปจัดการอวัยวะให้เรียบร้อยก่อนก็นั่นแหละที่เราต้องสืบต่อพวกมันก็คงจะทำท้าทายเราที่เราสืบไม่ถึงตัวมันสักทีมันก็เลยทำโจงแจ้งแบบนี้ไงแต่ผมว่ามันก็แปลกอยู่ดีอะใครมันจะมีเทคโนโลยีดูดเลือดดูดอวัยวะจนไม่เกิดร่องรอยเลยอย่าหาว่าผมงมงายเลยนะพี่แต่แบบเนี้ยที่บ้านผมเรียกว่าฝีมือผีปอบไอ้โปกเอางี้มาแกไปหาวิธีจับผีปอบมาเลยแล้วถ้าแกจับได้เมื่อไหร่นะนี่มาเตะฉันเลยอะพูดแล้วนะไปได้นะมีงานต้องทำอีกเยอะฉันฝากแกไปรับน้องฉันด้วยนะเข้าใจไหมได้ครับผมจะดูแลน้องที่อย่างดีเลยปุกปากสัญญาเลยพี่รายงานที่ให้ทำคิดเป็น 20% ดังนั้นขอให้ทุกคนเลือกหัวข้อให้ดี ขอบเขตของหัวข้ออยู่ในชีทที่อาจารย์แจกให้แล้วนะมีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมอาจารย์คะเลื่อนกำหนดส่งได้ไหมคะส่งช้าหัก10 คะแนนต่อวันจากกำหนดการเดิมชัดเจนนะงั้นวันนี้แค่นี้นะคะ ทุกคนไปได้เดี๋ยวก่อนเมสิตาฉันมีเรื่องรบกวนเธอหน่อยเธอพาฉันมาที่นี่ทำไม ห้องเก็บของมันรกฉันก็เลยอยากได้แรงนักศึกษาอย่างเธอมาช่วยจัดหน่อยฝันไปเถอะฉันไม่ว่างได้งั้นฉันจะฟ้องพี่นิกเรื่องที่เธอแกล้งฉันหมวดปกป้องก็รู้ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นเธอก็ลองคิดดูเองละกันนะว่าระหว่างฉันที่เป็นน้องสาวแท้ๆกับเธอพี่นิกเขาจะฝั่งใครเธอพูดอะไรอ่ะฉันไม่เห็นรู้เรื่องเธอคงคิดว่าฉันไม่มีหลักฐานสินะ
แต่คนอย่างฉันน่ะไม่จำเป็นต้องใช้หลักฐาน อันที่ดีสิ โอ๊ย เอาไปไว้บนชั้น เธอก็เอามืออีกข้างปาดสิไม่เห็นยากเลยมันอยู่ไหนก็ไม่รู้แล้วไปแล้วเน่ทีหลังอ่ะ อย่าเอาความกลัวของคนอื่นเขามาแกล้งอีกนะ มันไม่สนุก ฉันขอโทษจริงๆโน้ตฉันขอโทษ คุณ ผมมีธุระนะ แล้วอีกอย่างอ่ะ ผมยังไม่ได้เชิญคุณนั่งเลย ถ้าธุระของคุณคือการจ้างคนมาออกแบบจิวเวลรี่ให้น้องสาวคุณ ฉันก็นั่งได้ค่ะ ทำไมทายหวยไม่ถูกแบบนี้บ้างวะ คุณอนิกมีแบบในใจหรือยังคะ มีครับ กำไรข้อมือลักษณะคล้ายดาวหาง ผมคิดว่านุชเขาน่าจะชอบครับ ค่ะ คุณนุชชอบดาวเหรอคะ ชอบมากครับ ถึงขั้นเรียนเอกฟิสิกส์จบมาเป็นอาจารย์นี่แหละครับ เข้าใจแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันร่างแบบเสร็จแล้วเนี่ย จะกลับไปเสนอให้คุณดูอีกที นุชเนี่ยเขาชอบการออกแบบของคุณมากเลยนะ ผมก็ไม่นึกเลย ว่าคุณจะเป็นคนออกแบบกำไรข้อมือเส้นนั้นด้วย สนใจชิ้นนี้เหรอคะ ครับ ผมว่าน้องสาวผมน่าจะชอบชิ้นนี้นะครับ บังเอิญจริง ๆ เลยนะครับ
ในโลกเนี้ยไม่มีเรื่องบังเอิญหรอกค่ะ ผมขอเร็วๆหน่อยนะครับ พอดีว่าใกล้จะวันเกิดนุชเขาแล้ว ได้ค่ะ ฉันจะทำให้สุดฝีมือ ผมขอตัวก่อนนะครับ ค่ะ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ย ฉันจะรีบติดต่อกลับไปค่ะ ครับ สวัสดีค่ะคุณอันนี้ ไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีกเร็วขนาดนี้นะคะเนี่ย แอป CS3 Plus ดูสดและย้อนหลังฟรีได้ที่แรกดาวน์โหลดเลย ไม่อยากพลาดละครสนุกกด subscribe เอาไว้นะคะ